EP นี้น่าสนใจมากเพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาติกำเนิดของจินชิเป็นใครกันแน่เรื่องราวของจักรพรรดิองค์ก่อนรวมถึงความเป็นมาของประเทศลี่แห่งนี้ด้วยแต่ไฮไลท์จริงๆของ EP นี้คือวิหารแห่งทางเลือกผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะสามารถเลือกประตูได้อย่างถูกต้องและได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วต้องเลือกยังไงถึงจะถูกเดี๋ยวผมจะอธิบายตีแผ่ให้เข้าใจทั้งหมดซึ่งแอบเหมือนจะมีการบอกใบ้อนาคตเมากับจินชิเอาไว้ด้วยรวมถึงแผนการยึดประเทศอย่างแยบยลซึ่งตอนดูอาจจะมีตามไม่ทันกันบ้างล่ะเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าตลอด20กว่านาทีใน EP นี้อัดเรื่องราวเนื้อหาและปริศนามาเต็มสำหรับ EP ที่จะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ EP ที่31ของหมอยาตำรับโคมแดงมีชื่อ EP ว่าวิหารแห่งทางเลือกเรามาดูเนื้อเรื่องในตอนนี้แล้ววิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยว่าใน EP นี้เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมีความหมายยังไงโดยคลิปนี้จะขอวิเคราะห์และอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นใน EP นี้ก่อนแล้วในคลิปถัดๆไปผมจะมาเจาะเรื่องราวของจินชิแล้วก็ราชวงศ์ให้เราไปเข้าเนื้อเรื่องใน EP นี้กันเลยซึ่ง EP นี้เปิดมาด้วยความฝันของจินชิซึ่งฝันถึงเรื่องราวในตอนเด็กจินชิฝันว่ากำลังเล่นอยู่ในพระราชวังซึ่งการเปิดเนื้อเรื่องจะแตกต่างจากมังงะนั่นก็คือถ้าเป็นเวอร์ชันมังงะเนื้อหาความฝันนี้จะไปอยู่ตอนท้ายของ EP หรือก็คือหลังจากผ่านวิหารแห่งทางเลือกไปแล้วในความฝันของจินชิจักรพรรดิองค์ก่อนได้เดินเข้ามาหาจินชิพร้อมกับถือมณีสีเหลืองจะเอามามอบให้กับจินชิแต่จู่ๆมีผู้หญิงเข้ามาขวางไม่ให้จักรพรรดิองค์ก่อนเข้าหาจินชิได้ผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ของจินชินั่นเองลักษณะแม่ของจินชิเราสังเกตได้ว่ามองตาแข็งเลยเข้ามากันไว้อารมณ์ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันสังเกตจักรพรรดิองค์ก่อนมีท่าทีตกใจกลัวดูแล้วไม่สมกับเป็นจักรพรรดิเลยแล้วจากนั้นจะมีผู้หญิงอีกคนนึงเดินเข้ามาพร้อมกับข้ารับใช้ผู้หญิงคนนั้นก็คือแม่ของอดีตจักรพรรดิซึ่งมีตำแหน่งและอำนาจมากที่สุดณขนาดนั้นซึ่งเป็นไปตามธรรมเนียมที่ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่าเดินเข้ามาผู้น้อยที่มีอำนาจน้อยกว่าจะต้องคุกเข่าทำความเคารพซึ่งแม่ของจินชิก็คุกเข่าลงไปก่อนแล้วจินชิถึงได้คุกเข่าตามลงไปซึ่งจินชิเหลือบไปมองหน้าแม่ของตัวเองก็สังเกตได้ว่าสายตาของแม่เนี่ยไม่ปกติเลยทีเดียวจินชิสงสัยกับตัวเองว่าทำไมแม่ถึงได้ทำสายตาแบบนั้นซึ่งแน่นอนจากที่เราดูเนี่ยสายตาแบบนี้ไม่ใช่สายตาที่ดีแน่นอนไม่ใช่เกิดมาจากความรักไม่ใช่เกิดมาจากความเมตตาหรือความเคารพแน่ๆมันเป็นสายตาของความเกลียดชังอาฆาตแค้นเป็นสายตาในการประสงค์ร้ายด้วยซึ่งอย่างนี้เหมือนทิ้งปมเอาไว้ให้เราอีกหนึ่งปมว่าแม่ของจินชิคิดอะไรอยู่ทำไมถึงมีสายตาแบบนั้นออกมาได้แม่ของอดีตจักรพรรดิก็สั่งให้จักรพรรดิกลับไปที่ห้องโดยจะสังเกตเห็นว่าตอนที่แม่ของอดีตจักรพรรดิมองหน้าหรือว่าแตะไปที่ไหล่ของอดีตจักรพรรดิเนี่ยอดีตจักรพรรดิมีอาการสะดุ้งแล้วสะดุ้งแรงด้วยซึ่งเกิดจากความกลัวสะดุ้งแรงมากๆแสดงว่ากลัวมากๆที่มากกว่านั้นคือมีการกอดห่อตัวเองแสดงให้เห็นว่าหวาดกลัวมากจนเข้าขั้นประสาทแล้วบรรดาข้าหลวงของแม่อดีตจักรพรรดิมาหิ้วอดีตจักรพรรดิกลับไปแต่ก่อนที่อดีตจักรพรรดิจะกลับไปก็ได้ทิ้งมณีสีเหลืองเอาไว้จินชิเอื้อมมือไปเก็บแต่เนื้อเรื่องไม่ยอมฉายให้เห็นมือของจินชิว่าได้เก็บมณีสีเหลืองนั้นเอาไว้หรือเปล่าซึ่งในภายหลังอาจจะมีการเฉลยว่าได้เก็บไว้หรือแม่ของจินชิเป็นคนเก็บไว้แล้วจินชิก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาฝันที่จินชิฝันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าเป็นฝันร้ายในวัยเด็กอย่างแน่นอนแล้วแน่นอนว่าการตื่นเพราะฝันร้ายเป็นอะไรที่ตกใจและกินพลังงานมากจินชิที่ต้องการเรียกสติกลับคืนมาเลือกที่จะคว้าดาบเอาไว้ในมือแสดงให้เห็นว่าจินชิคุ้นเคยกับดาบและดาบคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของจินชิและอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นก็คือจินชิจับดาบก็แสดงให้เห็นว่าตำแหน่งหน้าที่ของจินชิมีความจำเป็นจะต้องฝึกการลบด้วยยิ่งตอกย้ำให้ชัดเจนขึ้นว่าจินชิไม่ใช่ขันทีที่คอยดูแลวังหลังเดินไปเดินมาอย่างแน่นอนแล้วจินชิก็จะทบทวนความฝันของตัวเองว่าตัวจินชิเนี่ยเคยเข้าใจว่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นพ่อของจินชิแต่จริงๆแล้วจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นพี่ชายส่วนชายแก่ที่เป็นอดีตจักรพรรดิก็คือพ่อหญิงชราคือแม่ของอดีตจักรพรรดิหรือก็คือย่าของจินชิซึ่งจินชิอยู่ในวังในฐานะน้องชายของจักรพรรดิแล้วจินชิก็อดนึกถึงเมาไม่ได้ว่าเมาคงจะรู้เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อจินชิคิดได้แบบนี้กลับโล่งใจเพราะไม่อยากเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวการที่เมารู้เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนมีคนมาแบ่งเรื่องราวที่หนักอกหนักใจของจินชิออกไปด้วยแล้วเมาต้องรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอนเพราะเมาเป็นคนฉลาดแต่ในความคิดของจินชิเนี่ยเรียกเมาว่าเป็นข้าหลวงสมองช้าซึ่งขนาดในความคิดท่านจินชิก็ยังอดแขวะเมาไม่ได้และนี่คือฉากเปิดเรื่องของ EP นี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าฉากนี้ถ้าในมังงะจริงๆแล้วจะเป็นฉากจบของ EP นี้แทนซึ่งในความเห็นของผมนะการเล่าเรื่องแบบมังงะจะค่อนข้างเป็นไปตามลำดับเวลาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายกว่าการเล่าเรื่องแบบนี้แต่การที่ในเวอร์ชันอนิเมะเอาส่วนเนี้ยมาวางไว้ข้างหน้า
จงใจที่จะกระตุ้นความสงสัยของเราให้มากขึ้นเพราะว่าการที่หยิบฝันของจินชิเอามาไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เรางงแต่ในความงงเราจะอยากรู้อยากเห็นเข้าไปอีกทำให้เรามีความอยากดู EP นี้จนจบต่อมาจะเป็นส่วนของศูนย์ฝึกอาชีพที่เมากับจินชิช่วยกันก่อตั้งขึ้นมาซึ่งถึงแม้ว่าจะเรียกเป็นศูนย์ฝึกอาชีพแต่จริงๆแล้วก็คือโรงเรียนนั่นแหละสอนในการเรียนการอ่านการเขียนให้กับหญิงรับใช้ในวังเพื่อเพิ่มความรู้ในการอ่านออกเขียนได้ซึ่งชนชั้นชาวบ้านแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้เข้าถึงเรื่องพวกนี้เลยซึ่งในโรงเรียนกำลังสอนเรื่องราวของราชวงศ์และจุดกำเนิดของประเทศลี่หรือที่เรียกว่าตำนานการก่อตั้งอาณาจักรอาจารย์เล่าว่าเดิมแล้วในดินแดนแห่งนี้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่แต่ไม่มีผู้ปกครองต่อมามีสตรีสูงศักดิ์จากดินแดนอื่นที่อยู่ไกลจากที่นี่เดินทางมาถึงพร้อมมีทารกจากสวรรค์อยู่ในท้องแล้วต่อมาเด็กก็คลอดออกมาเป็นจักรพรรดิองค์แรกของอาณาจักรลี่แห่งนี้มีคำกล่าวว่าสตรีสูงศักดิ์คนนี้มองเห็นได้แม้ในเวลากลางคืนซึ่งต่อมานางถูกเรียกว่าพระแม่เจ้าซึ่งถึงกับมีคนพูดกันเลยว่านางคือเซียนที่ลงมาจากสวรรค์บทเรียนนี้หมายความว่ายังไงบทเรียนนี้เล่าว่าเดิมแล้วดินแดนแห่งนี้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่แต่ไม่มีผู้ปกครองตรงนี้หมายความว่าคนในประเทศนี้สมัยก่อนเป็นคนละกลุ่มกันกับคนในปัจจุบันแล้วไม่มีผู้นำสูงสุดหรือก็คือไม่มีพระจักรพรรดิมีความหมายว่าปกครองกันเองซึ่งการปกครองกันเองนี้ก็มีข้อดีตรงที่ทุกๆคนค่อนข้างจะมีความสำคัญเท่ากันแต่ข้อเสียคือไม่มีผู้ชี้อำนาจเด็ดขาดซึ่งถ้ามีศึกสงครามจะขาดผู้นำปกป้องตัวเองได้ยากแล้วก็บุกตีดินแดนอื่นได้ยากเหมือนกันทำให้ไม่สามารถขยายอาณาเขตได้สตรีสูงศักดิ์เดินทางจากที่ห่างไกลมาถึงพร้อมมีทารกจากสวรรค์อยู่ในท้องหมายความว่าสตรีคนนี้กำลังตั้งท้องลูกของเทพอยู่ซึ่งเมื่อชาวบ้านได้ยินว่ากำลังตั้งท้องลูกของเทพก็เลยเรียกสตรีคนนี้ว่าพระแม่เจ้าเมาซึ่งกำลังฟังอยู่ทางหน้าต่างกำลังฟังเพลินๆเลยอยู่ๆก็มีหน้ามาโผล่ใกล้ๆนั่นก็คือหน้าของท่านจินชินั่นเองบทสนทนาของเมากับจินชิตรงนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนักคุยกันเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนที่เข้ามาเรียนเฉยๆซึ่งเมาก็ได้แต่คิดว่าถ้าหญิงรับใช้มาเรียนแล้วอ่านออกเขียนได้กันเยอะๆเนี่ยตามที่จินชิตั้งใจเอาไว้สภาพความเป็นอยู่ในวังหลังก็น่าจะดีขึ้นเช่นเดียวกับเสี่ยวหลานที่เมาคอยสอนหนังสือให้อยู่บ่อยๆตอนนี้เริ่มอ่านนิทานง่ายๆได้แล้วจินชิกับเกาซุ่นขอตัวไปทำงานต่อเมารอจนเสี่ยวหลานเลิกเรียนพอเสี่ยวหลานเลิกเรียนก็ออกมาชวนเมาไปเรียนของอาจารย์ที่สอนอยู่เมื่อกี้เพื่อที่เสี่ยวหลานจะได้ถามเรื่องที่อยากรู้กับอาจารย์เพิ่มตอนที่เมานั่งรอเสี่ยวหลานอยู่ในเรือนของอาจารย์เมาได้มองไปนอกหน้าต่างเห็นวิหารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นวิหารนี้มีโครงสร้างที่ประหลาดออกยาวแคบมีความลึกของอาคารเมาสังเกตว่าวิหารแห่งนั้นมีการแบ่งซอยห้องออกเป็นห้องเล็กๆมากมายซึ่งดูจากเสาของวิหารที่มีเสาตั้งอยู่เยอะแยะมากมายเมาก็เลยสงสัยว่าวิหารแห่งนี้ใช้ทำอะไรกันแน่อาจารย์เดินมาพอดีก็เลยอธิบายเรื่องราวให้เมาฟังว่าคนที่ตั้งวิหารนี้ขึ้นมาคือกลุ่มคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแต่พอพระแม่เจ้ามาปกครองพระแม่เจ้าก็ไม่ได้ทำลายความเชื่อของคนที่นี่พระแม่เจ้าเก็บวิหารนี้ไว้แล้วบอกกับลูกชายว่าใครก็ตามที่ปกครองดินแดนนี้จะต้องเดินผ่านวิหารนั้นออกมาและมีเพียงผู้ที่เลือกเส้นทางได้ถูกต้องเท่านั้นถึงจะเป็นผู้ที่ได้ปกครองดินแดนนี้ลูกชายของพระแม่เจ้าเดินผ่านวิหารนั้นออกมาได้อย่างปลอดภัยก็เลยได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิปกครองดินแดนนี้ซึ่งตรงนี้ขอเสริมนิดนึงว่าในจีนสมัยก่อนคนที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิก็ได้มีการทดสอบแบบต่างๆเช่นเดียวกันเช่นอาจจะเป็นการคัดเลือกผ่านการสอบบางยุคเช่นในราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ซ่งจักรพรรดิจะเลือกทายาทจากผู้มีความสามารถสูงสุดไม่ใช่ว่าแค่เป็นลูกชายคนโตจะสามารถขึ้นครองราชย์ได้เลยรัชทายาทต้องผ่านการศึกษาอย่างหนักโดยเฉพาะปรัชญาคงจื้อประวัติศาสตร์และกลยุทธ์ทางการทหารในบางทีจักรพรรดิจะให้รัชทายาทเข้าร่วมการสอบจองหงวนเพื่อวัดความสามารถทางด้านสติปัญญาด้วยหรืออาจจะเป็นการทดสอบความสามารถทางด้านการทหารในช่วงราชวงศ์ถังและราชวงศ์หมิงรัชทายาทมักจะถูกส่งไปทำศึกสงครามหรือมอบหมายให้บริหารกองทัพตัวอย่างเช่นจักรพรรดิถังไทจงก่อนขึ้นครองราชย์ได้พิสูจน์ความสามารถด้วยการลบและกำจัดศัตรูทางการเมืองของตัวเองลงหรืออาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองผ่านการปกครองดินแดนรัชทายาทบางคนจะถูกส่งไปปกครองเมืองหรือว่ามณฑลสำคัญเพื่อแสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการบริหารประเทศได้หรือบางทีอาจจะเป็นบททดสอบจากจักรพรรดิเองโดยส่งไปให้ทำงานยากๆหรือส่งให้ไปใช้ชีวิตลำบากยกตัวอย่างเช่นจักรพรรดิคังซีในราชวงศ์ชิงถูกส่งไปเรียนรู้ชีวิตสามัญชนพูดง่ายๆก็คือปลอมตัวเป็นคนธรรมดาเพื่อให้เข้าใจประชาชนว่าประชาชนมีความคิดความเป็นอยู่ยังไงหรือถ้าเกิดเราดูหนังจีนเราจะเห็นการพิสูจน์ด้วยหยดเลือดวิธีการก็คือนำเลือดของจักรพรรดิและราชทายาทมาหยดใส่ลงในน้ำถ้าเกิดว่าเลือดผสมกันแสดงว่าเป็นพ่อลูกกันแต่ถ้าเลือดแยกตัวอ
ออกจากกันแสดงว่าไม่มีสายเลือดซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้จริงในอดีตแต่จุดอ่อนคือมีความผิดพลาดมากเพราะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องกลับมาต่อที่เมากับอาจารย์เล่าต่อว่าวิหารนี้ไม่ได้ใช้มาเป็น100 ปีแล้วเหตุผลก็คือพี่ชายของจักรพรรดิองค์ก่อนป่วยตายด้วยโรคระบาดจนหมดทำให้เหลือแค่จักรพรรดิองค์ก่อนที่เป็นน้องชายคนสุดท้องก็เลยได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิโดยอัตโนมัติไม่ต้องผ่านการทดสอบแล้วเพราะว่าพี่ๆตายหมดอาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยดีใจนะที่เจอคนที่สนใจในวิหารนี้ซึ่งสมัยก่อนน่ะมีอยู่คนหนึ่งที่สนใจเมื่อก่อนมีหมอหลวงที่ไม่เหมือนใครเลยที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่แล้วสนใจวิหารนี้หมอหลวงคนนี้ว่างเมื่อไหร่จะเดินไปทั่ววังหลังแล้วหมอหลวงคนนั้นเนี่ยก็สนใจเรื่องวิหารนี้เหมือนเจ้านั่นแหละเมาก็หลุดถามขึ้นมาหรือว่าคนนั้นจะชื่อว่าหลวงเหมือนอาจารย์ก็เลยถามว่าเจ้ารู้จักเขาด้วยเหรอเมาเพิ่งรู้ตัวว่าเผลอหลุดปากพูดออกไปทั้งที่ไม่ควรจะพูดไม่ควรจะเปิดเผยตัวว่าตัวเองเป็นใครแต่สุดท้ายพูดไปแล้วก็ต้องเล่าต่อไปว่าหลวงเหมือนคือพ่อบุญธรรมของเมาหลังจากออกจากวังหลังแล้วก็ไปเปิดโรงยาในย่านโคมแดงเมาที่หลุดปากไปแล้วก็ได้นึกเสียดายทีหลังว่าคนนี้สนิทกับพ่อเฒ่าหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าคนนี้ไม่ถูกกันกับพ่อเฒ่าเนี่ยอยู่ดีๆเมาได้ศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีก1 คนเลยฉากของอาจารย์กับเมาก็จบเพียงแค่นี้ซึ่งฉากที่ผ่านมาพูดถึงวิหารแห่งทางเลือกซึ่งสไตล์การเล่าเรื่องของหมอยาโคมแดงการที่เปิดด้วยเรื่องอะไรเรื่องนั้นจะเป็นไฮไลท์ใน EP นั้นตัดภาพมาที่กลางคืนเมากำลังทดสอบพิษให้กับพระสนมเกียรคุโยและพระจักรพรรดิรวมถึงองค์หญิงหลิงลี่ด้วยพอทดสอบพิษเสร็จเมาก็ขอตัวออกจากห้องเป็นปกติแต่มันไม่ปกติตรงที่ว่าจักรพรรดิบอกว่าเดี๋ยวให้ไปด้วยกันหน่อยซึ่งเมาก็ถามพระจักรพรรดิไปว่าไปที่ไหนจักรพรรดิก็บอกว่าวิหารแห่งทางเลือกวิหารที่เมื่อตอนกลางวันเมาสงสัยอยากจะรู้ว่าคืออะไรตอนนี้กำลังจะได้ไปแล้วแต่คนที่จะไปวิหารแห่งทางเลือกไม่ใช่แค่พระจักรพรรดิกับเมาจินชีก็ไปด้วยซึ่งหน้าวิหารอาจารย์ก็ได้รออยู่แล้วอาจารย์คนที่อธิบายเรื่องวิหารกับเมานั่นแหละอาจารย์คนนี้เป็นคนที่ดูแลวิหารแห่งนี้ด้วยซึ่งจักรพรรดิต้องการที่จะเดินผ่านวิหารนี้อีกครั้งอาจารย์ที่ดูแลวิหารบอกว่าต่อให้จักรพรรดิจะเข้าไปอีกกี่ครั้งผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนไปแต่ถ้าจักรพรรดิอยากเข้าก็สามารถที่จะเข้าได้ซึ่งเมาก็ได้คิดในใจว่าเป็นคำพูดที่3 หาวหน้าคอหลุดออกจากบ่ามากกล้าพูดกับจักรพรรดิอย่างนี้ได้อาจารย์ก็เลยถามว่าคราวนี้ใครจะเข้าไปกับจักรพรรดิเลือกเมากับจินชิเดินเข้าไปด้วยกันซึ่งทั้งจินชิแล้วก็เมาผิดคาดไม่คิดว่าจะได้เข้าไปที่นั่นซึ่งเมาก็สงสัยว่าที่นี่เนี่ยห้ามสตรีเข้าไปไม่ใช่เหรอเพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆที่จะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปอาจารย์ก็ได้บอกว่าทั้งพระแม่เจ้าแล้วก็พระพันปีก็เป็นสตรียังเข้าไปได้เลยทั้ง4 คนนั่นก็คือจักรพรรดิจินชิเมาแล้วก็อาจารย์ได้เข้าไปในวิหารแห่งทางเลือกพอเข้าไปถึงการทดสอบก็เริ่มขึ้นมีประตู3 บานให้เลือกโดยประตูมีสีต่างกันสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวแล้วมีคำสั่งว่าห้ามเข้าผ่านประตูสีแดงจักรพรรดิเลือกที่จะเดินผ่านประตูสีน้ำเงินซึ่งก็สามารถผ่านไปห้องต่อไปได้ห้องที่2มีประตู3 บานเหมือนเดิมประตูสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำเงินโดยคำสั่งบอกว่าห้ามผ่านเข้าประตูสีน้ำตาลจักรพรรดิเลือกเข้าประตูสีเขียวซึ่งท่าทางจะไม่ใช่ประตูที่ถูกต้องสักเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากห้องที่2แล้วจักรพรรดิก็ยังเลือกเดินวนไปวนมาเหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยไม่เจอทางออกสักทีแต่จักรพรรดิก็ยังเหมือนสนุกยังเลือกอยู่เดินขึ้นเดินลงกลับไปกลับมาไม่เจอทางออกสักทีหนึ่งเมาที่เบื่อมากๆแต่พอหันไปสังเกตหน้าของจินชิทำให้เมารู้สึกประหลาดใจขึ้นมาว่าทำไมจินชิถึงได้ดูจริงจังกับการทดสอบนี้มากดูจะจริงจังเกินกว่าเป็นแค่ผู้ติดตามในที่สุดก็ถึงห้องสุดท้ายที่ห้องนี้มีประตูสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีเหลืองส่วนคำสั่งบอกว่าห้ามผ่านเข้าประตูสีน้ำเงินจักรพรรดิเลือกที่จะเข้าประตูสีเหลืองปรากฏว่าจักรพรรดิเลือกผิดประตูพอเข้าไปเป็นทางตันแล้วมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าบุตรแห่งเชื้อพระวงศ์แต่ยังไม่ใช่บุตรแห่งพระแม่เจ้าซึ่งเมายังไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนี้แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นการปฏิเสธซึ่งผลลัพธ์ในการเลือกประตูที่ออกมานี้เหมือนผลลัพธ์กับครั้งที่แล้วเลยหมายความว่าจักรพรรดิองค์นี้ยังไม่เคยเลือกประตูที่ถูกต้องแล้วออกมาจากวิหารได้เลยจากนั้นอาจารย์ก็ได้พาทั้ง3 คนออกมาข้างนอกซึ่งจักรพรรดิดูซึมไปเลยที่ไม่ว่าจะเข้าวิหารแห่งทางเลือกสักกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะเลือกทางที่ถูกต้องได้ทั้งที่ตัวเองเป็นจักรพรรดิหรือว่าจักรพรรดิองค์นี้ไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกเมาที่สงสัยเช่นเดียวกันก็เลยพยายามคิดว่าต้องเลือกประตูยังไงถึงจะถูกต้องซึ่งขณะที่เมากำลังคิดอยู่อาจารย์ก็ได้เดินมาบอกข้างหลังว่าข้ามั่นใจว่าถ้าเป็นหลวงเหมือนจะต้องเลือกประตูที่ถูกต้องได้อย่างแน่นอนทั้งจักรพรรดิแล้วก็จินชิมองมาที่เมาเหมือนกับว่าเมาเป็นความหวังเดียวของทั้งคู่เมาที่คิดย้อนไปถึงเรื่องราวของพระแม่เจ้าได้คิดอะไรออกบางอย่างเพื่อความแน่ใจเมาก็เลยตัดสินใจถามจินชิว่าบรรดาพี่ชายของจักรพรรดิองค์ก่อนเป็นพี่น้องแท้ๆกันทั้งหมดหรือเปล่าจักรพรรดิก็ได้บอกว่าไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆทั้งหมดแต่แม่ของบรรดาองค์ชายเป็นพี่น้องกันเมาก็เลยถามจักรพรรดิ
พรรดิต่อไปว่าจักรพรรดิหลายรุ่นที่ผ่านมานี้มีสายตาที่ไม่ดีใช่ไหมซึ่งคำถามนี้ทำให้อาจารย์ตาลุกวาวขึ้นมาเลยแสดงว่าเมาต้องเริ่มใกล้ความจริงแล้วแน่ๆอาจารย์ถึงได้มีท่าทีแบบนี้จักรพรรดิตอบว่าสายตาของจักรพรรดิองค์ก่อนๆไม่ดีเท่าไหร่เมาก็เลยจะขอเดินผ่านวิหารนั้นอีกครั้งหนึ่งอาจารย์พูดขึ้นมาว่าเมาเธอมีคุณสมบัติที่จะทำแบบนั้นด้วยเหรอเธอไม่ใช่สนมเธอไม่ใช่องค์หญิงเธอเป็นแค่หญิงรับใช้เท่านั้นนะแล้วยิ่งเธอจะเป็นคนเลือกประตูเองเนี่ยยิ่งไม่เหมาะเลยนะยิ่งทำไม่ได้เลยนะจักรพรรดิก็เลยถ้าอย่างนั้นแต่งตั้งเมาเป็นสนมเลยดีไหมล่ะซึ่งเมากับจินชิก็หันมาพร้อมกันเลยว่ารอเล่นใช่ไหมเนี่ยซึ่งเมาแค่คิดนะแต่จินชิพูดออกมาเลยซึ่งจักรพรรดิก็แค่ล้อเล่นนั่นแหละจักรพรรดิก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครั้งนี้เนี่ยจินชิพาเมาเข้าไปก็แล้วกันทั้ง4คนเข้าไปในนั้นอีกรอบหนึ่งห้องแรกประตูสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวคำสั่งบอกว่าห้ามเข้าประตูสีแดงเมาเลือกที่จะเข้าผ่านประตูสีน้ำเงินซึ่งการเลือกครั้งนี้เหมือนกับที่จักรพรรดิเลือกห้องต่อมาประตูสีเขียวสีน้ำตาลสีฟ้าแล้วคำสั่งบอกว่าห้ามเข้าผ่านประตูสีน้ำตาลเมาเลือกประตูสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งต่อมาเป็นห้องสุดท้ายประตูมีสีขาวสีม่วงสีเขียวแล้วคำสั่งบอกว่าให้เข้าผ่านประตูสีแดงแต่ทั้ง3ประตูไม่มีสีแดงเลยเมาเลือกที่จะเข้าผ่านประตูสีเขียวซึ่งเมื่อเปิดไปปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือวิวเมืองที่สวยงามแสดงว่าประตูนี้เป็นประตูที่ถูกต้องซึ่งเมื่อนานมาแล้วผู้ที่ถูกเลือกโดยพระแม่เจ้าคนที่ได้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปผู้ที่เลือกประตูได้อย่างถูกต้องก็จะมายืนอยู่ที่นี่แล้วสาบานตนต่อประชาชนในเมืองแต่ถ้าไม่มีใครเลือกเส้นทางที่ถูกต้องได้ก็จะพาสนมที่มีสายเลือดใกล้ชิดกับพระแม่เจ้าเข้ามาในวิหารแห่งทางเลือกนี้ด้วยแล้วพระสนมก็จะเป็นคนช่วยเลือกประตูที่ถูกต้องให้ได้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเดิมทีคนที่สืบสายเลือดพระแม่เจ้าเท่านั้นถึงจะเลือกประตูได้อย่างถูกต้องแต่คราวนี้ดูเหมือนจะเป็นคนอื่นที่พบคำตอบซึ่งก็หมายถึงเมานั่นแหละซึ่งจักรพรรดิก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วการเลือกประตูมีหลักยังไงที่ทำให้เลือกประตูได้อย่างถูกต้องอาจารย์ก็เลยโบยไปให้เมาเป็นคนอธิบายแทนโดยเดี๋ยวเราไปฟังเมาอธิบายแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเสริมให้อีกทีหนึ่งในตำนานบอกว่าพระแม่เจ้ามีดวงตาที่สามารถมองเห็นได้แม้เวลากลางคืนซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระแม่เจ้าและสายเลือดของพระแม่เจ้าไม่สามารถแยกแยะสีได้หรือพูดง่ายๆก็คือมีภาวะตาบอดสีโดยมาลองดูการเลือกประตูที่ผ่านมาเมื่อกี้กันในห้องแรกประตู3บานสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวคำสั่งบอกว่าห้ามเข้าประตูสีแดงซึ่งประตูสีที่ไม่ใช่สีแดงก็คือสีน้ำเงินและสีเขียวแต่บุตรแห่งพระแม่เจ้าจะต้องเลือกประตูสีน้ำเงินแน่นอนเหตุผลก็คือภาวะตาบอดสีจะมีการบอดสีเป็นคู่แบบที่1ตาบอดสีแดงกับเขียวซึ่งคนที่มีภาวะนี้จะแยกสีแดงกับสีเขียวไม่ออกแบบที่2คือตาบอดสีน้ำเงินกับเหลืองซึ่งประเภทนี้ก็จะแยกสีน้ำเงินกับเหลืองไม่ออกซึ่งการที่บุตรแห่งพระแม่เจ้าจะเลือกเข้าประตูสีน้ำเงินหมายความว่าบุตรของแม่เจ้าสามารถเห็นสีน้ำเงินได้เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ตาบอดสีแบบที่2คือน้ำเงินเหลืองแต่จะเป็นตาบอดสีแบบแรกก็คือแดงเขียวเพราะฉะนั้นประตูที่มีอยู่3บานน้ำเงินแดงเขียวคำสั่งคือห้ามเข้าประตูสีแดงบุตรแห่งพระแม่เจ้าจะเห็นประตูสีแดงกับสีเขียวเป็นสีเดียวกันพูดง่ายๆก็คือจะแยกประตูสีแดงกับสีเขียวไม่ออกแต่จะยังสามารถเห็นประตูสีน้ำเงินได้เพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือก1ประตูจะต้องเลือกประตูสีน้ำเงินที่ตัวเองมั่นใจว่านั่นไม่ใช่สีแดงอย่างแน่นอนต่อมาเป็นห้องต่อไปคำสั่งเขียนว่าห้ามเข้าประตูสีน้ำตาลซึ่งห้องนี้มีประตูสีน้ำเงินสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวซึ่งคนที่ตาบอดสีแดงแล้วก็เขียวอาจจะทำให้มองเห็นสีแดงกับสีเขียวเป็นสีน้ำตาลได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ตาบอดแดงเขียวก็ไม่สามารถที่จะแยกเขียวกับน้ำตาลได้แต่ก็ยังคงเห็นสีน้ำเงินได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นบุตรแห่งพระแม่เจ้าก็ยังจะคงเลือกสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วประตูสุดท้ายให้เข้าผ่านประตูสีแดงโดยคำสั่งนี้จะแตกต่างจากห้องที่ผ่านมาคำสั่งห้องที่ผ่านมาจะเป็นห้ามแต่คำสั่งนี้ให้เข้าประตูสีแดงแต่กลับไม่มีประตูสีแดงมีสีขาวสีม่วงแล้วก็สีเขียวซึ่งบุตรแห่งพระแม่เจ้าจะเลือกเข้าประตูสีเขียวเหตุผลก็เพราะว่าตาที่บอดสีเขียวและก็สีแดงจะยังคงสามารถเห็นสีขาวและสีม่วงได้เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ให้เข้าประตูสีแดงเมื่อมองเห็นประตูสีขาวบุตรแห่งพระแม่เจ้าก็จะไม่เข้าไปหรือเห็นประตูสีม่วงบุตรแห่งพระแม่เจ้าก็จะไม่เข้าไปซึ่งถ้าไม่ใช่สีขาวแล้วก็สีม่วงก็จะต้องเป็นประตูที่เหลือนั่นก็คือสีเขียวถึงแม้ว่าบุตรแห่งพระแม่เจ้าจะไม่สามารถเห็นว่าประตูนี้เป็นสีอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยอีก2ประตูก็ไม่ใช่สีแดงแน่ๆล่ะเพราะฉะนั้นบุตรแห่งพระแม่เจ้าก็จะออกมาทางประตูสีเขียวซึ่งเป็นประตูที่ถูกต้องแล้วออกไปที่ระเบียงของวิหารสาบานตนต่อประชาชนได้และนี่เป็นทริคจำที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้หรือเปล่าว่าใน EP นี้มีเรื่องราวของแผนการยึดประเทศด้วยซึ่งเหตุผลที่พระแม่
เจ้ากำหนดการทดสอบทายาทแบบนี้นี่แหละคือแผนการยึดประเทศของพระแม่เจ้าพระแม่เจ้าตามตำนานที่บอกว่าอุ้มลูกของเทพแล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นจักรพรรดิแต่จริงๆแล้วมันมีได้ที่ไหนล่ะจะมีเด็กได้ก็ต้องมีพ่อเด็กจริงๆแล้วพระแม่เจ้าเดินทางมาจากแดนไกลแล้วมาแต่งงานกับผู้นำของประเทศนี้พอแต่งงานพระแม่เจ้าก็มีลูกกับผู้นำประเทศนี้พอลูกคลอดออกมาก็ส่งให้ลูกไปเป็นจักรพรรดิทีนี้การที่พระแม่เจ้ามีลูกพระแม่เจ้าเป็นผู้ที่มีภาวะตาบอดสีลูกของพระแม่เจ้าก็จะได้รับภาวะตาบอดสีนี้ไปด้วยตามกฎพันธุกรรมซึ่งการที่พระแม่เจ้ากำหนดการทดสอบแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้สายเลือดของตัวเองได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเพราะว่าถึงแม้พระแม่เจ้าจะอยากให้สายเลือดของตัวเองเป็นจักรพรรดิแต่พระแม่เจ้าก็เลือกที่จะไม่สืบสายเลือดกับเครือญาติตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เลือดนั้นข้นจนเกินไปหรือในความหมายก็คือการแต่งงานกันในหมู่เครือญาติทำให้เด็กที่เกิดมาอ่อนแอมีโอกาสเป็นโรคแล้วก็อยู่ได้ไม่นานยกตัวอย่างเช่นบรรดาพี่ๆของจักรพรรดิองค์ก่อนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนั่นก็เป็นเพราะว่าสายเลือดใกล้กันมากเพราะว่าแม่ของบรรดาพี่ๆของจักรพรรดิก็เป็นพี่น้องกันนั่นหมายความว่าสายเลือดเครือญาตินั้นยังข้นอยู่ทำให้แสดงอาการเจ็บป่วยของโรคขึ้นมาซึ่งการที่จักรพรรดิองค์ก่อนและจักรพรรดิองค์ปัจจุบันนี้ไม่สามารถเลือกประตูได้อย่างถูกต้องแปลว่าไม่มีภาวะตาบอดสีแสดงว่าไม่ได้รับภาวะตาบอดสีของพระแม่เจ้ามาและนี่ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่พระแม่เจ้าอนุญาตให้พาพระสนมเข้าไปได้นั่นก็เป็นเพราะว่าลูกของจักรพรรดิหรือที่เรียกว่าองค์หญิงส่วนมากก็จะถูกยกให้ตระกูลขุนนางแล้วเมื่อตระกูลขุนนางนั้นมีลูกก็จะถูกส่งกลับมาให้จักรพรรดิอีกทำให้สายเลือดนั้นส่งคืนกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วหากรัชทายาทไม่มีภาวะตาบอดสีตัวสนมอาจจะมีภาวะตาบอดสีก็ได้เพราะว่าก็เป็นเครือญาติเดียวกันตรงนี้ผมขอให้ข้อสังเกตว่าจักรพรรดิองค์ปัจจุบันที่ไม่เคยผ่านการทดสอบจากวิหารแห่งทางเลือกได้เลยแต่ถ้าจักรพรรดิพาพระสนมหลีฮาวามาด้วยซึ่งพระสนมหลีฮาวามีสายเลือดเดียวกันกับจักรพรรดิพระสนมหลีฮาวาอาจจะสามารถพาจักรพรรดิผ่านวิหารแห่งทางเลือกออกมาได้อย่างถูกต้องก็เป็นได้ซึ่งแผนการของพระแม่เจ้าถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะสามารถรักษาไว้เฉพาะสายเลือดของพระแม่เจ้าแล้วค่อยๆลบสายเลือดของผู้นำเดิมของดินแดนนี้ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้สุดท้ายสายเลือดของพระแม่เจ้ายึดครองดินแดนนี้ได้อย่างแยบยลไม่มีใครรู้สึกตัวและไม่ต้องสู้รบกับใครให้สูญเสียอีกด้วยแล้วอาจารย์ก็บอกกับพระจักรพรรดิว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กสาวธรรมดาที่ไม่ได้สืบเชื้อสายอะไรเลยจากพระแม่เจ้าจะสามารถไขปริศนาวิหารแห่งทางเลือกนี้ได้แล้วก็ได้เตือนจักรพรรดิว่าให้ระวังเรื่องนี้ไว้หน่อยนะมีคนจำนวนมากไม่ยอมรับการนำสายเลือดภายนอกเข้ามาซึ่งจักรพรรดิก็บอกว่าข้าเข้าใจเรื่องนั้นดีอาจารย์ก็บอกว่าจักรพรรดิท่านจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆเหรอเสร็จแล้วทุกคนก็มองไปที่จินชิซึ่งจินชิก็บอกว่าข้าเข้าใจแล้วตรงนี้หมายความว่ายังไงสิ่งที่อาจารย์บอกว่าโปรดระวังด้วยมีคนจำนวนมากไม่พอใจในการเอาสายเลือดข้างนอกเข้ามาคำพูดนี้อาจารย์ไม่ได้เตือนพระจักรพรรดิแต่อาจารย์เตือนจินชิตั้งหากว่าจินชิเป็นเชื้อพระวงศ์แต่เมาเป็นแค่คนธรรมดาการที่ถ้าอนาคตจินชิพาเมาเข้ามาอาจจะมีคนไม่พอใจเพราะเมาไม่ใช่สายเลือดพิเศษไม่ใช่สายเลือดตระกูลขุนนางเป็นเพียงแค่คนธรรมดานั่นเองซึ่งตรงนี้เหมือนกับจะเตือนเป็นในว่าในอนาคตคู่เมากับจินชิถ้ารักกันจริงอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของชนชั้นก็เป็นไปได้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับ EP ที่31ของหมอยาโคมแดงเมาของเรากับตอนที่มีชื่อว่าวิหารแห่งทางเลือกขอบคุณสมาชิกแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแยกย้ายได้